สวัสดีครับผมมีฟอยทานเทนเดอร์นะครับแล้วก็พบกับผมอีกแล้วนะครับที่ทานโอเพนนะครับก็วันนี้นะครับแขกรับเชิญคนที่3ของผมนะครับผมรู้สึกว่าตื่นเต้นมากนะครับที่เขาติดต่อผมมาเนาะก็ดีใจนะครับผมดีใจนะครับที่มีทรานส์แมนกล้าที่จะออกสื่อมากขึ้นนะครับแล้วสำหรับแขกรับเชิญคนนี้ของผมนะครับเรียกได้ว่าเป็นเคสสตัดดี้เลยก็ได้นะครับเพราะว่าผมลองฟังเรื่องราวของเขามาคร่าวๆแล้วน่าสนใจมากนะครับเรื่องราวของเขาค่อนข้างที่จะเจอผลกระทบจากการเทคฮอร์โมนแบบชัดเจนมากเลยนะครับในเรื่องของอารมณ์แล้วก็พฤติกรรมที่แบบสุดโต่งมากๆนะครับเขาเล่าให้ผมฟังว่าเขาเคยเกือบจะทะเลาะกับที่ทำงานเพราะว่าพูดไม่เข้าหูนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับที่เขาติดต่อผมมาที่อยากจะแชร์ประสบการณ์ก็คือเรื่องของการศัลยกรรมผ่าตัดหน้าอกนะครับที่ผิดพลาดนะครับอันนี้ก็จะผิดพลาดด้วยตัวเขาเองด้วยตัวเองหรือว่าที่หมอเดี๋ยวเราลองไปคุยกับเขาดูนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยดีใจมากนะครับอันนี้นะครับเป็นแขกรับเชิญของผมคนที่3นะครับที่ติดต่อผมมาแนะนำตัวเองหน่อยครับชื่อครับชื่อแสงครับอายุ27 ปีครับเทคมา1 ปีกับอีก2 เดือนครั1 ปี 2 เดือนอันนี้เทคตั้งแต่อายุ26ใช่อันนี้27ปัจจุบันคือเทคอยู่ที่ประมาณโดสเท่าไหร่ครับอยู่ที่250ครับ250มาตลอดจากการเทคฮอร์โมนเงี้ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างร่างกายอะไรเงี้ยเอาแบบเริ่มต้นเลยนะจนแบบตอนนี้เลยยาวๆไปเลยก็คือเริ่มต้นก็คือแบบจะเป็นแบบที่เสี่ยงชัดเจนมากประจำเดือนหายไปเลยแบบอันนี้บางคนก็เป็นบางคนไม่เป็นแล้วก็ที่เราเห็นได้ชัดแล้วก็เป็นผลกระทบกับชีวิตอะเรื่องอารมณ์แล้วก็แล้วก็เรื่องแบบว่าสิวนี่คือแบบว่าแต่ก่อนแบบผมก็เป็นคนมีสิวนะเพราะว่าแบบบางทีผมทำแบบเป็นคนหน้ามันอยู่แล้วแล้วก็มีสิวแล้วแต่อันนี้คือยิ่งหนักเลยแต่ที่ขึ้นคือส่วนใหญ่มันงงเหมือนกันบางทีก็ขึ้นตรงแบบตรงคางตรงแบบอะไรเงี้ยแล้วกลหนวดมันก็เจ็บใช่แล้วใช่พอกลหนวดโอ้โหคิดหนักบางทีบาดไปอันนี้ที่หน้าอันนี้คือดีแล้วใช่ไหมครับอันนี้ดีขึ้นแล้วก็ดูแบบยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดย้อนกลับไปนี่คือแบบคือพังแล้วหน้ามันมากหน้ามันแบบมันแผลบเลยแล้วก็สิวที่ตัวคือแบบตอนแรกคือแบบตัวไม่มีสิวแบบลามตรงเนี้ยข้างหลังก็แบบลามไปเยอะมากเลยบางทีแบบว่าใส่เสื้อมันสีกันมันเจ็บเห็นที่บอกว่าใส่เสื้ออะไรเป็นเกล็ดๆแล้วมันแบบใส่แล้วรู้สึกแบบมันผ้าแบบไม่เรียบเงี้ยมันก็แบบรู้สึกแบบมันเสียดสีมันเจ็บแล้วเห็นจากที่ผมคุยนะครับเขาบอกว่าตอนนอนเนี้ยเนาะสิวแบบว่าติดหมอนเลยใช่ป่ะใช่มันเป็นยังไงคือพอตัดหน้าอกแล้วอะไรเงี้ยก็ถอดเสื้อนอนอะไรเงี้ยสิวมันบางทีมันเป็นแผลมันเป็นสิวอะไรเงี้ยมันก็แบบเหมือนเลอะที่นอนอย่างเงี้ยผมก็โหมันหนักแล้วอะหนักขนาดนั้นเลยอันนี้คือมันแบบมันเกินไปละก็เลยไม่ไหวอันนี้ถ้ามีรูปก็อยากเอามาให้ดูแต่ว่าเราไม่มีเนาะเราไม่ได้ถ่ายนะอันนี้มันเริ่มแห้งแล้วครับเริ่มดีขึ้นละแล้วเรื่องของอารมณ์ที่บอกว่าอารมณ์คือมีปัญหามากยังไงบ้างครับโอ้โหเอาแบบที่แบบเห็นได้ชัดเลยเอาเดี๋ยวที่เคยประสบตอนนั้นที่ทำงานอยู่รู้สึกว่าแบบเหมือนพี่ที่ทำงานพูดไม่เข้าหูผมไม่อยากต่อยเขามากแบบรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วอะแค่เขาพูดไม่เข้าหูนี่ก็แบบว่ามันคือเขาพูดจาแบบคือให้ง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือแบบกวนบาทาผมอะผมก็โอเคแล้วตอนนั้นแต่ก่อนอะผมจะรู้สึกแบบโอเคนะอันนี้ไม่ไหวอะตอนนั้นเราเทคประมาณกี่เดือนแล้วตอนนั้นเทคได้ประมาณ2 เดือน2 เดือนแต่ว่าอารมณ์แบบว่าใช่สุดโต่งเลยใช่ไหมใช่อารมณ์แบบเป็นแบบผู้ชายที่แบบก้าวร้าวเลยใช่ไหมใช่แล้วก็แบบทะเลาะกับแฟนทะเลาะกันแบบแต่ก่อนแบบไม่มีเคยตะคอกใส่แฟนคนไหนเลยคือแบบคือคนที่คบกันอะใส่คำสมัยก่อนน่าจะรู้แต่คือแบบอันนี้คือแบบผมทะเลาะกับเขาอะแบบมีตะคอกด้วยซึ่งผมก็ตกใจตัวเองเหมือนกันแบบผมไม่เคยตะคอกใครมาก่อนเลยแบบก็ตะคอกก็แบบเฮ้ยอารมณ์เราแบบมันเลวร้ายขนาดนั้นก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบทำไงดีอะแต่ว่าตัวผมเองก็ดื้อนะอันนี้คือผมบอกไปเลยเรื่องที่ดื้อผมบอกเลยเรื่องแรกเลยใช่ไหมเรื่องแรกก็คือหมอผมบอกหมอทุกอย่างแหละหมออันนี้ผมพบหมอที่ปรึกษาอยู่ประจำเขาก็บอกว่าถ้ามันมีผลกระทบแบบเนี้ยผมเล่าทุกอย่างเลยเอฟเฟกต์ทุกอย่างแต่ผมก็บอกเขาหาลดโดนไหมผมบอกไม่ลดเราแบบไม่ลดไม่เอาไปสุดเขาบอกว่าคือเขาพูดเกลี้ยกล่อมนะว่าแต่ยังไงมันก็ไม่มีผลนะครับที่บอกว่ามันจะแบบพัฒนาอะไรเร็วแต่เพราะไงมันก็ต้องแบบไปตามสเต็ปอะไรอย่างนี้ดีถ้ามันมีผลมีเอฟเฟกต์เรื่องสิวเรื่องอารมณ์ขนาดเนี้ย
ก็ควรจะลดนะผมบอกไม่ต้องครับ เราดื้อใช่ไหม ไปเลย ก็คิดว่าเรารับไหวอะไรเงี้ย ใช่ก่อนที่จะเทก็ยังคิดอยู่ว่าเราไหว เออ เห็นเพื่อนบอกว่าเพื่อนบางคนที่แบบเขาเป็นเพื่อนเขาเป็นแฟนของเพื่อนผม แล้วแบบทีนี้เขาก็แบบแบบรู้สึกอยากอยู่คนเดียวแบบเขาไล่เพื่อนผมไปแบบโอ้เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอแบบไม่เคยรู้ว่ามันจะแบบมีเอฟเฟกต์อะไรขนาดนั้นคือเขาเป็นคนน่ารักเป็นคนร่าเริงอะแต่แบบเขากลับกลายเป็นคนอย่างผมก็เราแฮนเดิลได้ คนอื่นคนบางทีจะคิดว่าก่อนเทคเรารับไหว แล้วใช่หลาย ๆ คนก็คิดอย่างนี้นะว่าแบบเฮ้ยมันไม่ขนาดนั้นหรอก ใช่ แต่แบบลองมาเจอกับตัวจริงๆ มัน แบบ คุมไม่ได้ มันไม่ได้เลยนะเรื่องของอารมณ์แล้วก็ฮอร์โมนเนี่ยมันมาจากข้างในอ่ะเราคุมไม่ได้จริงๆเนาะ เก่งมาจากไหนก็แพ้ฮอ แพ้ ร์โมน ฮอร์โมนใช่แล้วมันคุมไม่ได้ขนาดไหนแบบอารมณ์เราเป็นแบบ คือถึงขั้นที่ว่าแบบเวลามีเรื่องอะไรคือผมเป็นคนปกติถ้าโมโหโดยปกติแล้วผมจะหนีไปอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือแบบเหมือนผมเป็นคนแบบอยู่เดียวพูดโพ่งออกไปเลยแบบพูดแบบกลายเป็นว่าแบบไม่คิดเลยแบบ เป็นคนคิดน้อยไปเลยใช่ไหม มันตะคอกไปเลยคือไอ้เรื่องคิดไม่คิดอะคือผมปกติเป็นคนแบบถ้าทะเลาะกันขอเฟซไปก่อนนะแต่บางทีถ้าเจอแบบว่าเหมือนถ้าคุยเลยใช่ป่ะอยากคุยเลยใช่ป่ะเอาเลยผมก็พูดจาแบบแย่มากก็เลยแบบไม่อยากเป็นอย่างนั้นอีกต่อไปแล้วจนแบบเนี่ยผมเพิ่งดีขึ้นได้แบบประมาณ2 เดือนที่แล้วเราเริ่มแบบว่าปรับตัวได้แล้วใช่คือเริ่มจะโอเคกับเรื่องอารมณ์นะครับแล้วก็เรื่องสิวคือแบบโอเคขึ้นแบบอย่างนี้นะครับคือแบบหลังแบบมันเริ่มแบบมีแค่รอยไม่ได้มีแบบเป็นแบบสิวผุดขึ้นอีกแล้ว ก็ต้องฉีดหลังอะไรเงี้ยแล้วกว่าเราผ่านจุดนั้นมาได้ยังไงเรามีวิธีไหนที่แบบยับยั้งอารมณ์ตัวเองหรือว่าหาอะไรทำที่แบบตัวเองแบบเพลินๆผมชอบฟังเพลงเนาะหาอะไรฟังหาพอดแคสต์ฟังหาเพลงฟังไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมก็แบบอันนี้เป็นวิธีดับอารมณ์ตัวเองใช่แล้วก็เอาจริงนะผมพูดจริงนะถ้าแบบผมพบกับแฟนคนเนี้ยถ้าเขาไม่เข้าใจคือไปกันนานแล้วคงไปนานแล้วเพราะว่าแบบเหมือนแบบมันอาศัยความแบบมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเขาเนาะเขาก็แบบคบผู้ชายมาตลอดถ้าเขาไม่เข้าใจเรื่องเนี้ยถ้าเขาไม่ทำความเข้าใจอะไรเลยผมว่าโคงกันไม่รอดจนถึงตอนเนี้ยเพราะว่ามันมีเรื่องแบบที่ทะเลาะกันหลายรอบแล้วอะไรเงี้ยแบบบางทีเป็นเรื่องเล็กน้อยจนแบบคุยกันเป็นเรื่องรามใหญ่โตเงี้ยก็คือแบบมันก็มีอารมณ์ของผมแบบเป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าทำให้มันแบบเลวร้ายยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยแต่คือถ้าเขาเข้าใจก็เลยแบบโอเคเลยเรายังแบบก็ต้องขอบคุณเขาที่แบบมันที่แบบเหมือนรอวันที่แบบผมจะปกติใช่อันนี้ชายหลายๆคนนี่ก็ต้องยอมรับว่าแฟนมีส่วนสำคัญในชีวิตเหมือนกันนะว่าจะช่วยเราเหมือนซัพพอร์ตเราช่วยฮีลเราได้อะไรเงี้ยเนาะตั้งแต่เคสที่แล้วและก็แฟนก็เป็นส่วนสำคัญใช่คือเอาที่แบบว่ามีหนึ่งในเรื่องที่ทะเลาะกันก็คือเป็นเรื่องที่แบบเขาอยู่ในโปรเซสกำลังทำความเข้าใจกันอยู่คือเหมือนว่าอันเนี้ยผมจะขยายจากกรณีที่แบบว่าทรานส์ทุกคนหรือคนที่เป็นทอมหรือเป็นเพศที่3จะเจอคำถามจากคนที่แบบว่าเป็นสเตรนคือเป็นแบบคนเพศโดยกำเนิดนะครับก็คือเขาจะมีคำถามเพราะอะไรผมก็แบบเคยรู้สึกรำคาญนะแบบเฮ้ยทำไมต้องถามอะไรเยอะแยะวะทำไมต้องถามแบบไม่อยากตอบคำถามแล้วเขามาถามผมก็แบบรู้สึกแบบผมขี้เกียจตอบคำถามเนี่ยแบบไม่ต้องถามอีกแล้วปะขอร้องเลยผมเบื่อว่ะแบบผมฟังคำถามจากคนรอบข้างแล้วมันไม่อยากฟังแล้วแบบขอเถอะเขาก็พูดมาประโยคนึงว่าแบบคือถ้าเราจะคบกันเราจะอยู่ด้วยกันคือเราก็ต้องแบบรู้จักตัวเธอป่าววะก็ต้องรู้ว่าเธอเป็นยังไงอะไรยังไงแบบเกิดวันหนึ่งมันก็มีนะกรณีที่แบบว่าคนแบบอยู่ดีๆแบบอย่างบางคนแบบไปคบกับผู้ชายหรือว่าแบบบางคนเปลี่ยนไปแบบไปแต่งงานไปเป็นผู้หญิงปกติคือเขาก็ต้องกลัวเหมือนกันเพราะว่าเพราะเรามีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้อะไรเงี้ยคือมันก็แบบเพศโดยกำเนิดเราคือก็เป็นผู้หญิงก็จริงแต่คืออันนี้ผมก็ยืนยันกับเขาว่าแบบผมไม่มีทางเปลี่ยนแบบกลับไปคบผู้ชายไปแต่งงานผู้ชายแน่นอนอะไรเงี้ยก็คือเขาบอกเราไม่มีสิทธิ์กลัวหรอถามจริงอันนี้ก็โอเคอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่แบบว่าอยากให้แบบทุกคนแบบเข้าใจคนที่แบบไม่ได้รู้ไม่ได้เป็นแบบพวกเราก็คือแบบเขาไม่รู้จริงๆใช่คือแบบช่วยคือก็ตอบคำถามอะไรเงี้ยแต่ถ้าเจอคนเหยียดอันนี้ผมเข้าใจนะที่แบบเราจะไม่อยากคุยกับเขาแต่ว่าถ้าเป็นคนที่แบบอยากทำความเข้าใจเราจริงๆต่อเขาไปเถอะเพราะว่าเราได้อยู่กับเขาได้คนไม่รู้ก็คือไม่รู้จริงๆใช่เขาก็อยากรู้ว่าเราเป็นยังไงการเปลี่ยนแปลงของเรา
เพราะของเราก็เป็นเหมือนเป็นเรื่องใหม่เหมือนกันใช่ไหม เอาง่ายๆนะเราเหมือนแบบเราอยากเข้าใจเธอเราอยากให้เขาเข้าใจอะ แต่เรายังไม่เข้าใจ แต่เรายังขี้เกียจพูดกับเขา เออ เราจะไปแบบให้เขาเข้าใจได้ยังไง แล้วก็ที่อยากจะแชร์มากที่สุดเลย ที่ติดต่อมาเลยก็คือเรื่องของการผ่าตัดหน้าอก โอเค มันเป็นยังไงเรื่องนี้บอกเลยนะว่าโทษตัวเองอันนี้บอกเลยพอด้วยความที่ว่าผมเริ่มผ่าในตอนที่แบบน้ำหนักผมเยอะตอนก่อนนั้นน้ำหนักเท่าไหร่ประมาณ80กว่า86ประมาณเนี้ยพอตัดแล้วก็เหลือแบบประมาณแบบ84กว่าอะไรเงี้ยประมาณนี้ใช่ก็ลดลงอะไรเงี้ยก็คือไปทั้งสองข้างเลย แล้วก็รู้สึกว่าพอผ่าตัดไปแล้วอะมันมีการย้วยเพราะด้วยความที่ว่ามันแบบที่เราไปตัดคือเขาก็แบบว่าไม่ได้ดูไขมันให้อันเนี้ยคือถามว่าโทษเขาไหมก็คือไม่ได้โทษเขาสักทีเดียวคือ มันก็มีพี่ที่เขาถามว่าแบบรู้ไหมเนี่ยว่าเขาไม่ได้แบบดูไขมันให้นะที่เนี่ยก็บอกว่ารู้จริงเอาจริงนะผมสารภาพเลยผมเพิ่งรู้จากพี่เขาร้องไห้ผมเพิ่งรู้จากพี่เขาเลยก่อนใช่ไหมก็คือรู้ว่าแบบมีการผ่าอะไรเงี้ยคือผมไม่รู้มันต้องมีการดูดไขมันด้วยซ้ำก็งงเหมือนกันว่าแบบเพราะมันไม่มีที่บอกว่าแบบดูดไขมันนะอะไรผมก็ศึกษาที่นี่มานานแต่ถามว่าเขาทำแผลโอเคไหมผมแบบอะไรการเย็บการอะไรโอเคไหมโอเค แต่ว่าด้วยความที่ว่าตัวผมมันคืออ้วนน้ำหนักเยอะด้านข้างมันก็เหมือนมีปีกมันก็ย้อยอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือโอเคขึ้นนะโอเคขึ้นแบบกว่าเดิมเยอะเพราะมันเริ่มกระชับขึ้นอะไรเงี้ยเพราะตอนแรกคือย้อยแบบผมเครียดเลยเครื่องหมออย่างนึงเรื่องเนี้ยที่เครื่องหมอคือแบบว่าเขาบอกว่าคุณเจ็บแผลไหมผมก็ถามเขาว่าออกกำลังกายได้เมื่อไหร่เขาถามคุณเจ็บแผลไหมว่าตอนนี้ไม่เจ็บแล้วแบบผมว่ามันไม่แปลแล้วนะงั้นก็ออกกำลังกายได้เลยแต่ผมคุยกับพี่ในกลุ่มของเขาแทบกรี๊ดเขาบอกว่าแบบอย่าไปออกนะบอกมันมีคนแบบว่าเหมือนยกเราแบบว่ามันฉีกอะไรแต่มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยนะครับแต่ว่าคือผมว่าไม่ออกดีกว่าจริงๆเพราะว่าเพื่อความแบบคือข้างในเราเห็นข้างนอกสมานแล้วอะแต่ข้างในเราไม่รู้ว่ามันแบบสมานตัวดีแค่ไหนเพราะมันก็มีบางครั้งที่แบบยังแอบแปรอยู่แผลข้างในมันยังเหมือนเพิ่งผ่าตัดเงี้ยนะมันยังไม่สมานแต่สารภาพแบบนี้ด้วยก็คือพอหมอพูดผมก็จัดเต็มเลยกลับมาไปฟิตเนสเลยไปปั๊มเลยไปแบบไปเล่นพอเสร็จมาคุยกับพี่เขาผมแบบโอเคไม่เล่นแล้วครับแต่ว่าพอเราเล่นแล้วเราเกิดแผลเป็นอะไรไหมหรือว่าไม่เป็นคือก็ยังโชคดีใช่ก็ยังโชคดีอันเนี้ยแต่อันเนี้ยคือแบบว่าเหมือนเล่นมาแบบได้มานิดหน่อยเขาบอกว่ารอให้แบบ6 เดือนพ้นไปก่อนเราค่อยออกดีที่สุดแต่ว่าอันนี้คือผมอยากฝากไว้เลยก็คือถ้าคนที่แบบมีน้ำหนักเยอะๆก็แบบลดก่อนเลยก่อนที่จะไปผ่าเพราะว่าแบบมันก็ขึ้นอยู่กับเนื้อเราบางทีโทษหมอไม่ได้นะแล้วก็การดูแลการอะไรอย่างนี้ด้วยใช่แล้วก็เรื่องแบบว่าเรื่องหัวนมด้วยแหละบางคนแบบเห็นผ่ามาสวยแต่พอตอนลอกออกมามันคือแบบเป็นอีกแบบนึงเลยแบบก็มีนะแบบก็อย่างนั้นก็ต้องดูเหมือนกันว่าแบบว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าต้องให้หมอคอยแบบ follow up แต่ของที่ผมไปคือแบบเขาดูแลดีมากนะให้ผมนอนเป็นอาทิตย์เลยนอนไปแล้วคือก็แบบมีพยาบาลดูแลใกล้ชิดอะไรเงี้ยแต่บางที่อาจจะแบบไล่ไปถือสายเดนออกไปเลยอะไรเงี้ยอันเนี้ยคืออย่างถ้าใครยังไม่ผ่าก็แบบดูให้ดีๆดูคอนดิชันตรงนี้ด้วยว่าแบบพอที่จะดูแลตัวเองไหมหลังจากที่แบบเขาไล่คุณกลับบ้านไปแล้วอันนี้ที่ผมมาบอกคือมันเป็นเรื่องที่โทษหมออย่างเดียวไม่ได้นะมันโทษตัวเองด้วยว่าแบบมันเป็นที่เราเองที่แบบเราจะผ่าตัดเรามันเนี่ยเรายังไม่เตรียมพร้อมเลยผมจองไว้แบบตั้งแต่กุมภาผมมีคิวผ่าตอนกันยาเร็วใช่พูดถึงว่าก็เร็วนะแต่มันก็มีเวลาเตรียมตัวใช่ไหมแต่มันโควิดผมว่ากินก็แบบไม่ได้ดูแลตัวเองแบบเท่าที่ควรก็คือจริงๆหมอคือพูดเลยหมอทำหน้าผิดหวังทุกครั้งเวลาผมแบบไปเทคฮอร์โมนเขาบอกคุณยังน้ำหนักขึ้นอีกแล้วคุณยังไม่ลดอีกหรอครับเวทช่วงนี้อย่าเพิ่งเล่นได้ไหมครับอะไรอันนี้คือเขาบอกเพราะว่าแบบเขาอยากดูน้ำหนักก่อนว่าแบบให้มันลงก่อนให้มันเห็นชัดก่อนอะไรเงี้ยตั้งแต่ก่อนผ่าถึงหลังผ่าเลยที่เขาแบบเขายังเซ็งอยู่ที่แบบผมไม่ลดตะทีอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องที่แบบว่าผมเคยผ่าตัดโรคหัวใจมาก่อนใช่เห็นบอกว่าเป็นโรคหัวใจใช่ไหมแล้วก็เทคฮอร์โมนเป็นรั่วกระตีบครับแต่ว่าหมอบอกว่าเหมือนแบบเช็คดูแล้วแบบมันที่หัวใจมันมีเสียงเพราะว่าเสียงแปลกๆเพราะว่าแบบมันผนังหัวใจผมมันรั่วอยู่นิดนึง
แต่มันไม่ได้มีผลอะไร อ๋อ แต่ถ้าแบบเขาบอกถ้าเป็นเกี่ยวกับเส้นเลือดหรือ ที่มัน หลอดเลือดอะไรเงี้ย อุดตัน ที่มันอุดตันอะไรเงี้ย อืม มันมีผลตั้งแต่การเทฮอร์โมนยันผ่าตัดเล อื ย ม เพราะว่า ใช่ เลือดมันจะข้นขึ้นอย่างที่รู้ๆกัน ใช่ เป็นปกติแต่ก่อนที่ผมจะผ่าตัดอะหมอเขาก็มาทำแบบเอ็กโคหัวใจมี อ๋อ แบบว่ามาทำอะไรก่อน ไม่ใช่บอกว่าผ่าเลย ผ่า อะไรเงี้ย เอออั อันนี้คือเขาก็น่ารักเขาก็ดีอะก็ทำตามโปรเซสเขาก็เหมือนแบบสนใจใส่ใจดีก็แบบวันรุ่งขึ้นผมก็ลมยาได้ปกติอะไรเงี้ย ก็คือเป็นโรคหัวใจแต่ก็ผ่าตัดได้ ใช่ใช่ แล้วการเทคฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยมีผลไหมเกี่ยวกับสุขภาพเพราะเราก็เป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว ถ้าเอาแบบว่าสุขภาพผมโดยตรงนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีกระทบโดยตรงมาก แต่ว่าคือรู้สึกว่ากินเก่งขึ้น กินเก่งขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าแบบจริงๆเราอะคุมก็ควรจะคุมได้นะแต่รู้สึกว่ามันเหมือนแบบข้างในมันต้องการมากกว่าเดิมแบบเราอยากกิน มัน กิน เหมือนเผา กิน ผลาญไหม ใช่มัน อืม มันเผาผลาญบ้างไม่เผาผลาญบ้างแต่รู้สึกว่าระบบเผาผลาญอะไรเงี้ยก็โอเคขึ้นแบบเวลาไปออกกำลังกายเงี้ยรู้สึกมันแบบเหงื่อมันออกเยอะหรือว่าแบบรู้สึกมันโอเคขึ้นกว่าตอนที่แบบว่ายังไม่เทฮอร์โมนเงี้ยครับเต็มตัวเลยถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นแบบอย่าหลอกตัวเองอย่าแบบฉันหายแล้วฉันนะคือผมอะจะบอกตัวเองว่าหายแล้วก็จริงแต่คือแบบเขาฟังเสียงอะมันยังมีแบบเสียงอยู่อะไรเงี้ยแต่ก็ต้องพรูฟให้เขารู้ว่าแบบเราสามารถทำได้นะ ไม่ใช่ว่าแบบดันทุลังไปแบบหมอยังไงก็ได้ยังไงอะไรเงี้ยแบบขี้เกียจไปเอาอะไรเงี้ยแบบก็หายแล้วนี่นาอะไรเงี้ยอย่าไปคิดอย่างนั้น เตรียมให้พร้อมเราไปหาหมอ แล้วเรามีเช็คสุขภาพแบบตลอดไหมเกี่ยวกับหัวใจอะไรเงี้ย มีเช็คตลอ ต้อ ด งเช็คตลอดเลยอยากจะฝากอะไรกับคนที่ดูอยู่ ให้แบบว่ารู้จักเรามากขึ้น ครับก็คือฝากถึงคนที่เป็นทรานส์ก่อนเนาะก็คือคนที่เป็นทรานส์ก็คืออยากให้แบบว่าอย่าดื้อ อย่าดื้อคือเวลาคิดจะเตรียมทำอะไรพวกเนี้ยก็คือแบบว่าประเมินร่างกายตัวเองประเมินแบบว่าศักยภาพและหรือว่าถ้ามีผลกระทบอะไรขึ้นมา ก็คือแบบให้แบบระวังตัวเองไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนดูแลตัวเองให้ดีมากๆก็คือแบบ มีวินัยตามที่หมอสั่ง เพราะว่าแบบที่หมอพูดมาทั้งหมดอ่ะคือมันพอเราทำแบบว่าตรงข้ามมันเป็นผลร้ายหมดเลยนะ เป็น จริ ผ ง ลกระ ๆ ทบกับเรา มัน เอ เป็นผ ง ลก เลย ระท เนาะ บทั้งไม่ใช่แค่ตัวเรานะคนรอบข้าง คนรอบข้างก็คือแบบโอเคเขาพร้อมมาเข้าใจเราอยู่แล้วแต่เราอ่ะก็คือต้องแบบว่าเหมือนให้ความเข้าใจเขาแบบที่ถูกต้องด้วยแบบว่าไม่ใช่ไปแบบหงุดหงิดใส่ว่าแบบทำไมไม่เข้าใจทำไมต้องถามเยอะ อันนี้ผมบอกเลยนะว่าคนไม่รู้คือไม่รู้จริงๆไม่รู้คือแบบมันก็เขาไม่ได้เป็นแบบเราอะเขาจะมาเข้าใจขนาดนี้ได้ไง ถ้าเราไม่อธิบายถ้าเราไม่พูดแล้วใครจะรู้ คำถามสุดท้ายแล้วกันเนาะ ได้ครับ ในเรื่องของอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบสังคมมองว่าเราอะข้ามเพศมาแล้วเรากลายเหมือนเป็นภาระสังคมเฮ้ยเราต้องมานั่งเข้าใจคนข้ามเพศต้องมานั่งเข้าใจอารมณ์ที่เปลี่ยนไปของคนข้ามเพศอย่างเงี้ยเวลาเราข้ามเพศมาแล้วเรากลายเป็นเหมือนสุดโต่งกลายเป็นแบบก้าวร้าวขึ้นเราจะฝากอะไรกับทางสังคมบ้าง ก็คือว่าอยากให้แบบคนที่เป็นคนข้ามเพศอะพยายามแบบใจเย็นพยายามใจเย็นพยายามคุยอย่างที่บอกมันไม่มีใครรู้จักเราดีทุกคน แม้กระทั่งแบบคนธรรมดาทั่วไปอย่างเงี้ยคือ ไม่ว่าใครก็ไม่ควรถูกโดนแบบว่าโมโหใส่หรือแบบนั่นใส่คือผมอะอยากทำแต่ผมไม่ได้ไปทำผมไม่ได้ไปทำกับเขาผมไม่ได้แบบไปต่อยเขาจริงๆแต่แบบผมจะบอกคืออารมณ์ผมอะมันพุ่งไปแบบมันคิดไปขนาดนั้นทั้งที่แบบตัวผมไปก่อนมันไม่เคยเป็นแบบนั้น มันไม่ได้แบบอยู่เฮ้ยพูดไม่รู้เรื่องแบบปล่อยแม่งเลยแต่คืออันเนี้ยมันแบบมันคิดมันแบบมีความเลยคิดในใจแบบอย่าให้ยับยั้งชั่งใจแบบตัวเองมากๆแบบผลเสียอะไรเงี้ยตามมาไม่ใช่ว่าแบบเป็นแบบเอาง่ายๆนะคืออย่าให้เขาทรีตเราแบบไหนเราทรีตกับเขาแบบนั้นเอาง่ายๆทุกคนเลยนะครับแบบไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเป็นสเตรทหรือเป็นทรานก็แล้วแต่ครับโอเคครับอ๋อวันนี้ก็ข้อมูลแน่นเนาะแล้วก็ผมรู้มาว่าทำอะไรนะเวลลิงตันบีฟเวลลิงตันเอาฝากร้านหน่อยเลยชื่อร้านคาราเมลไลท์2020นะครับมันเป็นโลโก้สีเหลืองๆครับก็อยู่ในขายใน IG นะครับแล้วก็ Facebook ครับขายออนไลน์อย่างเดียวขายออนไลน์อย่างเดียว ใช่ครับของอร่อยต้องขายออนไลน์อย่างเดียวนะครับโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่แบบว่าออกมาแชร์ประสบการณ์ให้กับคนข้ามเพศได้รู้จักเรามากขึ้นเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องมีฟอยทานเทนเดอร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับบ๊ายบาย